เอาละครับเพื่อนสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำพัดลมไอเย็นกันนะครับมีอุปกรณ์ก็คือขวดนะครับแล้วก็เราจะมาตัดขวดนะครับขั้นแรกเราตัดขวด
ลวดนะครับ